คุณผู้ชมเข้าสู่เที่ยงบันเทิงทอล์กนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องทั้งสองคนด้วยนะ น้องน้ำหนึ่งแล้วก็น้องเนยนั่นเองนะครับ วันนี้ต้องบอกว่ารายการของเราลุกเป็นไฟแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราได้ความฮอตของสองสาว นักแสดงจากซีรีส์โซ่รักอัคคณีนะครับ แอบตื่นเต้นนะพี่แชมป์พี่ ครับผม เจอสาวสวยเข้าไปนี่คือหลุดเลย นี่น้องน้ำหนึ่งนะครับ น้องน้ำหนึ่งมิลินกับน้องเนยการทีรานะครับ หรือว่าพี่ไฟกับน้องกะเพรา ใช่ ไหมครับ ทีมงานแอบกระซิบมาตั้งแต่ต้นรายการเลย อย่าเพิ่งตีกันนะ อุ๊ย เห็น EP 1 ออนแอร์ไปเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาตีกันตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหม ใส่กันยับเลย วันนี้อย่าเพิ่งใส่กันนะ เราตีกันแค่ในซีรีส์ แล้วตอกย้ำความปังด้วย EP แรกคุณผู้ชม 2.5 นะครับเรตติ้งปังมาก ๆ 2.5 เกินคาดมากค่ะ เสาร์นี้ต้องเอาให้มากกว่า 2.5 ไปเลย ฝากดูพี่ๆค่ะผู้ชมทางบ้านทุกท่านเปิดด้วยนะคะ นี่นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คุยกันตลอดทั้งรายการกับความฮอตของสองสาวนะพี่ ใช่ได้เลยเริ่มต้นคำถามแรกเลยกับน้องน้ำหนึ่งนะ เห็นบอกว่าตอนแรกนี่คือแบบคือบ้านวันทีนิดหนูเป็นอีพีสุดท้ายหมายถึงว่าเป็นแบบเวอร์ชันสุดท้ายของบ้านวันทีมานิดแล้ว เป็นยังไงบ้างหนูได้ไปแจมกับทั้ง3บ้านมา อุ้ยสนุกมากเลยค่ะถ้าใครที่แบบได้ติดตามมาตั้งแต่เรื่องแรกก็จะเห็นได้เลยว่าแบบเราทัวร์ทั่วไทยกันจริงๆค่ะโลเคชั่น เหนือใต้ออกตกก็คือเราก็ไป ค่ะ ไปกับเขาตอน ค่ะ เขาอยู่เหนือเราก็ไปตอนเขาบูกันเราก็ยังไปอยู่ตอน ครั เขา บ ไปวังกัน เราก็ไปด้วย ไปปรากฏทุกเรื่อง ถูกต้องว่างงานนะน้องไป น้องไปว่างงาน ไปอยู่กับพี่ๆทุกเรื่องก็สนุกสนานค่ะใช่ ไปมาแล้วทั้งทั่วประเทศไทยเลย ใช่ค่ะททเข้าได้นะ คือพอได้ไปแจมหลายเรื่องเนี่ย ครับ มีแบบความรู้สึกเกรงๆกับใครเป็นพิเศษบ้างไหม อุ้ย มีไหม ถ้าที่เกรงที่สุด ถ้าที่ทุกคนรู้กันก็น่าจะเป็นพี่อิงฟ้า พี่อิงฟ้า ใช่คือ ทำไมอะ ด้วยความที่เขาเป็นพี่โตใช่ไหมคะเรา ครับ รู้สึกว่าอายุเราก็ห่างกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอุ๊ยนั่นพี่อิงฟ้าวราหะเลยนะแบบเขาแบบซูเปอร์สตาร์เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราด้วยความที่ในเรื่องอ่ะเราก็ต้องเกรงเขาอยู่แล้วเพราะเขาจะเป็นพี่ที่มีความเนียบ ครับ ใช่เพราะในเราก็เลยจะมีความเกรงนิดหน่อยแต่พี่อิงฟ้าน่ารักค่ะคือตัวจริงๆพี่อิงฟ้าไม่ได้มีอะไรเลยเป็นคนน่ารักแล้วก็ตลกแล้วก็ให้คำแนะนำน้องๆเนี่ยนักแสดงในกองได้ดีมากๆ คือเราเกรงไปเองตอนแรกไงแบบไปเกรงเอง แต่พอได้รู้จักกันก็น่ารักค่ะ แล้วพอเจอกับพี่อิงฟ้าได้แบบไปบอกเขาไหมพี่หนูเกรงมากหนูกลัวพี่เหมือนกันนะ แล้วเราผ่านจุดนั้นมายังไงอ่ะ ก็มีได้คุยกันเหมือนกันค่ะ แต่ด้วยความที่พี่อิงฟ้าเขาก็จะมีความแบบชวนคุย ก็จะได้ไอซ์เบรกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าพอได้เข้าซีนเข้าฉากด้วยกันหรือเวลามีซีนอิมโพรไวส์อะไรเงี้ยเรารู้สึก ครั ว่า บ อุ้ยพี่อิงฟ้าส่งให้เราดีมากเราก็เข้าขากันได้ดีมากรวมถึงพี่ๆน้องๆคนอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่มีอยู่คนหนึ่งครับ ค่ะ พี่แป๋ว ใคร ไม่ต้องปรับตัวเยอะ ฟรีนใช่ไหม พี่ลมใช่ไหม พี่ลม เห็นบอกว่าโบ๊ะบะมากเลย คู่หู จังหวะ เลย คือไม่ต้องเตรียมกันเลยทุกอย่างมันแบบธรรมชาติมาก ใช่เหมือนพี่น้องคานตามกันออกมาเลยล่ะ ๆ ยังไงอธิบายให้ฟังหน่อย คือด้วยความที่เรากับฟินอายุใกล้กัน ครั ค่ะ บ แล้วก็น่าจะเขาเรียกอะไรทางมุก หรือฟีดหน้าโซเชียลเราน่าจะเสพสิ่งเดียวกัน รู้ทางกัน รู้ทางกันเวลาเราอยู่ในซีนแล้วเราต้องเป็นอิมพรไวส์คือเราไม่มีการเตรียมมุกกันก่อนเลย ครับ จะมีการแบบเธอพูดมาฉันรับนะ เธอเซ็ตฉันตบนะอะไรอย่างนี้ใช่น่ารัก มาถึงน้องเนยบ้างเนอะ ครับ คือในเรื่องคือต้องกะกันมากๆเลย แต่โดยจริงแล้วหนูเหมือน energy หนูจะแบบเบาๆเนอะต้องบูต energy ขนาดไหนบ้างกับการรับบทนี้ โหสำหรับเรื่องนี้หนูเหมือนแบบใช้ energy ทั้งชีวิตของหนูมา ที่ผ่านมาเลย ทั้งชีวิตเลยเหรอ คือหนูรู้สึกว่ามันยากตอนแรกหนูคิดว่าพี่ฟิวบอกเคยเกลียดใครไหม ครับ หนูก็พยายามแบบเต็มที่แล้วแบบตะคอกแบบว่าเหมือนขึ้นเสียงแต่ว่าพอมันออกมา มันก็ยังดูเหมือนแบบไม่โกรธ ไม่เกลียด ยังดูไม่สามารถชนะไฟได้อะ ครั ค่ะ บ แล้วคือในเรื่องอ่ะเราจะต้องเถียงหรือทำไงก็ได้ให้ชนะเขาให้ได้ ให้เราดูเป็นคนชนะ ทีเนี้ยพี่ฟิวก็จะคอยบิ้วตลอดว่าเนยมันไม่ได้อันนี้มันยังไม่ได้มันต้องแรงอีก มันยังไม่ชนะ อันนี้มันดูแพ้อยู่อะไรเงี้ยเหมือนหนูจะแรก ๆ พอยังไม่เข้าใจอะค่ะ ก็จะต้องแบบเหมือนบิ้วตัวเองเยอะแล้วก็ต้องใช้การบิ้วจากแบบพี่ๆรอบข้างด้วย แต่ ต้องให้คนอื่นช่วย ใช่ แต่ EP 1หนูก็ปังนะ หนูก็สู้ได้นะ โอ้อันนั้นคือคุยกับพี่ฟิวหลายรอบมาก ฟิลกิตติศักดิ์ก็คือพุ่มกับ ใช่ะ คุยว่ายังไงบ้าง คือพี่ฟิลบอกว่าคือไฟอะเขาจะมาแบบว่าเป็นแบบแนวแบบเนี้ยมาตั้งแต่เรื่องของพี่ดินพี่น้ำพี่ล ครับ มใช่ไหมคะคือเขาจะมาเป็นคาแรคเตอร์แบบเนี้ยแบบจี๊ดจ๊าดมาอยู่แล้ว แล้วเขารู้สึกว่าเพราะเรื่องของไฟอะเขาอยากได้ตัวกะเพราที่เหมือนมาสามารถมาแบบปราบไฟได้อะมาเอาชนะไฟได้ เพราะตอนนี้มันยังไม่มีเงี้ย แสดงว่า power จริง ๆ ของกะเพรามันต้องสูงกว่าไฟด้วยไหม ถึงจะเอาเขาอยู่ คือหนูว่ารู้สึกว่าถ้าเราเข้ากับแบบพ่อไฟหรือ ครับ ว่าพี่เดือนอะไรเงี้ยเราจะเป็น
ปกติเลยค่ะอ่อนหวานแบบคุยปกติ แต่ว่าพอเข้ากับไฟปุ๊บอะเราจะเหมือนเป็นอีกคนนึงเล อ๋ ย อ เราจะสู้แบบสู้ด้วยแบบคำพูด สู้ด้วยแบบน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้คำว่าสู้ในที่เนี้ยทุกคนใช้คำว่าเหมือนเขาไม่ถูกกันตั้งแต่เล็กแต่น้อยยังไงก็ไม่รู้นะเหมือนเป็นคู่กัดคู่ปรับกันมาใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ ด้วยความที่เราก็สนิทกันเดบิวต์มาพร้อมกัน 9 ปีในชีวิตจริง ค่ะ กับการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ เราสามารถใช้คำว่าเหมือนได้เปรียบไหมมันแบบไอ้ฉากบางฉากที่มันยากๆ มันก็น่าจะผ่านไปได้ง่ายๆไหมเพราะว่ารู้จักกันมานานแล้วอะ คิดว่าค่ะด้วยความที่เป็นฉากตีกันอะถ้าเกิดว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเราน่าจะมีความเกรงกัน ครับ มีความเกรงใจมีความเกรงกันแต่พอเราเป็นเพื่อนกันมานานใช่ไหมคะมันก็แบบถ่ายทำได้โฟล์มากคือแล้วพี่ผู้กำกับกับพี่ผู้ช่วยก็บอกว่าโหฉากตีกันนี่มันมาก แต่ฉากรักกันนี่ต้องปรับจูนกันหน่อยนะ ตาแข็งอะ ตา ตา แข็ง อ่อนโยนลง คือมันต้องเตรียมกันไหมอะเวลาเราจะแบบลงโลเคชั่นจริงถ่ายทำจริงตอนแบบที่มันต้องทะเลาะกันตีกันเนี่ย ไม่มีเตรียม ไม่เตรียม ค่ะแต่ว่าก็ ค่ะ จะเป็นในบทแบบมา ใช่ ต่อซ้อมไดอะล็อกกัน อ๋อ แล้วก็ดูว่า energy มันเป็นยังไง แล้วพี่ฟิลต้องการให้ซีนนี้มันไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ ไม่ได้เตรียมนะทุกคนทุกอย่างคือของจริงหน้างานหน้าฉากหน้าเซตนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะ เอาฉากที่แฟนๆหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าชอบจังเลยเวลาคู่นี้ปะทะกัน ค่ะ เดี๋ยวลองดูพร้อมกันหน่อยนะ ได้เลย ลองดู ค่ะ พร้อมกันนะฮะคุณผู้ชมครับ ถ้าฉันได้เป็นนายหญิงที่เนี่ย ฉันก็จะได้ใหญ่กว่าคุณไงฟึงฟายฉันขอเตือนเธอไว้ก่อนนะ ถ้าคิดจะจับพ่อฉันอะเธออยู่ไม่เป็นสุขแน่ โอ๊ยกลัวจังเลยค่ะยี่หนูต้องเอาเรียกแม่สิลูก จะได้ชิมไหนเรียกแม่สิ โอ้โห เรียกแม่สิลูก เดี๋ยวนะ เอาความรู้สึกของพี่แชมป์นะ ค่ะ มันมีความยียวนกวนเหมือนกันนะ ใช่ไหม ใช่ มันดูแล้วมันจะได้ความรู้สึกประมาณนี้ใช่ไหม ใช่ นี่คือไม่ได้เตรียมนะ เพราะฉะนั้นวันนี้สดๆในรายการ ผมก็ไม่เตรียมนะ ผมขออนุญาตสวมบทเป็นผู้กำกับนะ มาแล้ว ขอเล่นให้เราดูแบบสดๆหน่อยได้ไหมฮะ ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ โอเคไหม อันหนูขอขุด ขอคุณรวบรวมพลังลมปานขึ้นมาก่อน เอา energy เค เข้า รื่อง มา ดื่ ก่ ม อน ชูกำลังได้ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอสวมบทนะ เอาฉากนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยว ค่ะ 5 4 3 แอคชั่นจัดเต็มเลยนะ โอเคค่ะ อ้าว ลองดูนะ ทีมงานนะ 5 4 3 2 แอคชั่น ถ้าฉันได้เป็นนายหญิงที่เนี่ย ฉันก็จะได้ใหญ่กว่าคุณไง คุณฟ้าย ฉันขอเตือนเธอไว้ก่อนนะ ถ้าเธอคิดจะจับพ่อฉันแล้วเธออยู่ไม่เป็นสุขแน่ โอ๊ยกลัวจังเลย กลัวจังเลยค่ะ ยายหนูกะเพรา เรียกแม่สิลูก จะได้ชิน ไหนเรียก โอ้ แม่ โห สิ ทุกคนอยากให้ได้เห็นมุมนี้ ผมได้เห็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของน้องเนย หรือว่าหนูกะเพราในเรื่องเนี่ยแหมกวนมากๆ คือหลายคนบอกดูไปแล้วก็หยิกหน้าตักไปมันหมั่นเคี้ยวยังไงก็ไม่รู้ มันเคี้ยวกับมันไส้ มันเคี้ยว น่ารัก น่ารัก แล้วพี่ไฟเขาก็แบบพลังเขาส่งอินเนอร์ออกมา ใช่ นะ เสียงนี่คือนำมาเลยนะ จริงเห็นบอกว่าฉากแรกที่เปิดตัวไปฉากแว้นมอเตอร์ไซค์ อ๋อใช่ค่ะ โอ้ฉากนั้นนี่คือแบบ คือฮามากชุดเป๊ะปังมากเลยเสื้อที่ใส่ชุดที่ใส่เป็นยังไงบ้างฉากนั้นเมื่อก่อนเป็นไงบ้าง คอสตูมเลิศเลยล่ะค่ะ เป็นเสื้อส้มเป็นนี่เป็นเสื้อส้มถือหม จ วก ริ กัน ง น็อก คอสตูมแบบเลิศมาก ใช่ นี่นายน้อยไฟ ก็เป็นอะไรใหม่ๆค่ะ ตอนที่เราแบบได้รับบีมมาว่าเดี๋ยวเราจะเปิดตัวด้วยซีนนี้นะ ตอนแร ค ก รับ เราบอกว่าจะเปิดตัวด้วยซีนแข่งรถเราก็นึกถึงพี่พระเอก อ่า เปิดประตูรถซุปเปอร์คาร์ลงมาเสยผมนี่เท่ๆอ่ะ ตัดไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ภาพในหัวไม่เหมือนกันนี่นา ก็เลยมาเป็นซีนนี้เราก็รู้สึกว่าภาพมันออกมาจะเป็นยังไงนะ แต่พอ ครับ ได้ไปถ่ายจริงๆแล้วไปถ่ายที่สนามแข่งจริง ๆ ด้วยค่ะ แล้วก็มีพี่ที่เขาเป็นนักแข่งรถแดร็กจริง ๆ มาเข้าซีนด้วย อ๋อ ใช่ เป็นไงพลังส่งมาถึงเลยไหม ใช่แล้วเสียงท่อคือแบบป๊าดคือทุกอย่างมันแบบมันส่งมากๆแล้วเรารู้สึกว่าวิซีนนี้มันต้องดีแน่เลยพอได้มาดูจริง ๆ ก็รู้สึกว่าวิมันเท่นะอีกรูปแบบหนึ่งเป็นการเปิดตัวนางเอกแบบใหม่ๆ โอ้โห ฟีดแบ็กเป็นยังไงบ้างอะ ทุกคนชอบเสื้อส้มมากเลยค่ะ ยังไงคะ เขาบอกว่ามันเป็นแบบมันดีมันเขาอยากได้เขาพูดอย่างงี้เขาอยากใส่เสื้อส้มบ้าง เห็นบอกเมื่อวันเสาร์ตอน First EP อ่ะ ค่ะ แฟนคลับบางคนเลือกที่จะใส่เสื้อแบบนี้มาเลย ใช่ค่ะเขาบอกเขาไปพรีในแอปออนไลน์มาเป็นเสื้อปุ๋ยเสื้ออะไรอย่างงี้สีส้ม อ๋อ ๆให้คล้ายๆ ก็เป็นผู้นำแฟชั่นอีกแนวหนึ่งไป ใช่ นะฮะพี่ไฟมีมอเตอร์ไซค์ มีมอเตอร์ไซค์ มีหมวกกันน็อกเท่ๆใส่นะฮะแต่ว่าเรื่องนี้ทั้งคู่เนี่ยจะมียานพาหนะส่วนตัว คู่ใจ ใช้คำนี้ได้เลยใช่ไหม ใช่ค่ะ เอาฝั่งน้องเนยก่อนดีกว่า น้องเนยปั่นจักรยานเป็นยังไง ต้องใช้พลังเยอะไหมลูก คืออันเนี้ยพ่วงกับถามว่า
ปั่นจักรยานได้ใช่ไหม ครับ หนูว่าปั่นได้ค่ะ แต่ว่าให้คนซ้อนไม่ได้ ทำไมอ่ะ เพราะว่าไม่แข็งขนาดนั้นคือ หรอ สามารถรับได้แค่ตัวเองคนเดียว จักรยาน 2 ล้อเนาะไม่ใช่ 4 ล้อนะ สองล้อสองล้อ นี่อ๋อด้วยความที่พื้นมันขรุขระด้วยใช่ไหมครับ คือพื้นมันเป็นหินนะคะแล้วเราต้องขับแต่แบบพื้นที่เป็นแบบเนี้ยตลอด อ่า แล้วคือผู้กำกับบอกว่าเราอ่ะต้องดูแบบชำนาญมาก แต่ว่าพื้นที่เป็นหินอ่ะภาพหนูก็จะเป็น ยากอยู่ ใช่ มันไม่ ก็ต้อง แบบไม่เรียบ ก่ง ใช่ไหมปั่นจักรยานแบบนี้หมดพลังไหมเนี่ยกว่าจะเข้าแต่ละฉากเนี่ย ไอ้ปั่นจักรยานไม่เท่าไหร่แต่ว่าฉากเนี้ยอย่างปั่นจักรยานเราต้องมาล้ม อ๋อ เหมือนต้องแบบพลิกจักรยานให้ล้ม อ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ก็ซ้อมอยู่แต่ว่าพี่เขาก็มีซัพพอร์ตมีทุกอย่างให้ ครับเพราะฉะนั้นจักรยานก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดูดพลังงานน้องเนยเหมือนกันใช่ไหม ทุกอย่างเหมือนดูดพลั ใช่ ง ไหมส่วนฝั่งของ น้ำหนึ่ง น้องน้ำหนึ่งนะ ค่ะ ขับกระบะคันใหญ่เลยอ่ะ ใช่ อันี้ขับจริง ๆ ด้วยใช่ไหม ขับจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าจะมีอย่างซีนเนี่ยที่เป็นซีนต้องปาดอาจจะต้อ ค ง รับ ให้พี่ผู้ช่วยมาขับเพราะว่ามันอันตราย อ๋อ จะมีอยู่ประมาณ2-3ซีนที่พี่เขาจะขับให้แต่ที่เหลือทั้งเรื่องก็คือขับเองหมดเลย แล้วก็เรื่องเราแบบไม่ได้มี CG ในการใช้ในการขับรถก็คือต้องแบบขับเองพูดไดอะล็อกเอง แล้วก็แบบพี่เขาก็สลับกล้องในรถเอาอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ใช่ ยากไหมครับ ขับรถกระบะคันใหญ่ขนาดนี้ ยากมากคือหนูอะขับรถได้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าก็จะเป็นคันเล็กๆ แบบที่เราขับกันปกติอะไรเงี้ยแต่นี่พอเป็นรถกระบะเราไม่ค่อยคุ้นเท้าคุ้นมืออะไรเงี้ยแล้วก็บางทีเขาด้วยความเป็นไฟเขาต้องกระฟัดกระเฟียดต้องขับแบบมุทะลุอะไรเงี้ยมันก็เลยจะยากนิดนึงแล้วต้องขับไปด้วยท่องบทไปด้วยเอ้าทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อในเมืองอีกอะไรเงี้ยใช่แต่ก็ผ่านไปได้ เอาได้เห็นความทุ่มเทของ ใช่ ทั้งคู่ ในเรื่องนี้ต้องไปถ่ายที่เหมืองด้วยทั้งแชมป์ ครับ เป็นต้องไปถ่ายที่โรงโม่หินด้วยเป็นยังไงบ้างตากแดดตากลมแบบว่าสุดฤทธิ์เลย ใช่ค่ะ เป็นโลเคชั่นที่จำไม่ลืมเลย ถูกไม่ลืมเลยค่ะให้ที่หนึ่งเลยล่ะค่ะใน น้องเนยก่อนน้องเนยเนี่ย โหไม่ต้องบิวไม่ต้องอะไรเลย เรารู้สึกว่าเนี่ยคือฉันอยู่ที่เหมืองมันก็คือเหมืองจริง ค ๆ รับ แต่ว่ามันทำให้เราแบบสัมผัสบรรยากาศทุกอย่างทั้งความร้อนทั้งฝุ่นรองเท้าหนูสีขาวค่ะ หนูเข้าไปแป๊บเดียวรองเท้าหนูกลายเป็นสีดำเลย อ่า เดี๋ยวเห็นน่าจะเห็นจากตอนเสาร์นี้แบบ ครั ร บ องเท้ากลายเป็นสีไม่ใช่สีขาวแล้วอ่ะ อ่า เพราะแบบทุกอย่างมันจริงมากมันคือของจริง ๆ เลยล่ะแล้วมันทำให้เราแบบเล่นแล้วก็อินด้วยแบบร้อนจริงเพราะมันต้องมีความหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าพอสถานที่แบบเลิศมากด้วยมันก็ส่งให้เราแบบทำได้ดีขึ้น มันก็อินใช่ไหม ใช่มันก็อิน น้องน้ำหนึ่งล่ะคะ น้ำหนึ่งก็คือถ้าเกิดใครได้เห็นซีนในเหมือง ครับ ทุกซีนคือเสียงขึ้นจมูก ทำไม เพราะว่าภูมิแพ้ขึ้น อ๋อ เพราะว่าฝุ่น ฝุ่นมัน เยอะ เยอะ มากจริง ๆ ค่ะ คือตอนแรกที่เราตื่นมาแล้วเรามาถึงเหมืองแล้วเฮ้ยอันนี้หมอกลงหรืออะไร แต่รถที่จอดอยู่ทุกคันคือเป็นสีเดียวกันคือเป็นสีฝุ่นเราก็เลยแบบโหเราแบบได้มาโลเคชันจริงๆ แต่ด้วยความที่ความยิ่งใหญ่ของเหมืองอะค่ะก็เข้าใจเลยว่าทำไมเราถึงต้องมาที่นี่ เพราะว่ามันยิ่งใหญ่จริง ๆ แล้วมันสมจริงมากจริง ๆ เพื่อภาพที่แบบคุณผู้ชมทางช่อง7ทุกคนจะได้รับชมด้วย เห็นบอกกลับบ้านไปนี่สระผมยากเลยใช่ไหม เหนียวเลยอะ ผมเป็นสีขาว เป็นสีขาว แบบนั้นเลยใช่ไหม เป็นเซตทรงมาเลยใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละฉากมันยากมากๆนะคุณผู้ชมอยากให้ติดตามกันทั้งสองคนทุ่มเทมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาไปตากแดดตากลมตากฝนมันต้องบูสต์เอเนอร์จี ใช่ นะสองคนนี้เขามีเคล็ดลับนะครับคุณผู้ชม อย่างน้องน้ำหนึ่งเนี่ยขาดน้ำหวานไม่ได้เป็นสายหวาน ส่วนน้องเนยขาดนัวโซเดียมไม่ได้เลย ใช่ ยังไงอธิบายให้ฟังหน่อย อ่ะของ เอาน้ำหวานก่อนก็ได้ น้ำหวาน อ่ะ น้ำหวานของน้ำ มี ห เม นึ่ง นูประจำในกองไหม จะเป็นนี่เลยค่ะเมนูหรูๆเลย อ่า โอเลี้ยง โอเลี้ยงเหร โอ อ เลี้ยงเลย คือ โอ้ แบบว่าจะเป็นเมนูที่แม่สวัสดิ์จะต้องชงให้กินบ่อยๆ แล้วก็บางทีอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำแดงผสมเครื่องดื่มชูกำลัง โอ้ คืออย่างนั้นเลย คือบูสต์เอเนอร์จีอย่างนั้นเลยค่ะเพราะว่า อันนี้แบบบูสต์ความฮาร์ดคอร์ของเราคือในนามของไฟหรือว่านามของน้ำหนึ่ง ทั้งน้ำหนึ่งแล้วก็ไฟด้วย ไม่ให้ล่วงไปซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะเราต้องถ่ายกันแบบว่าตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วโลเคชั่นเราส่วนใหญ่เป็น outdoor ครับ แล้วอากาศที่เราถ่ายนะตอนนั้นคือเป็นช่วงหน้าร้อนของไทยอะ อ๋อ ประเทศไทยเราก็ร้อนแบบร้อนและร้อนมาก เพ ใช่ไหม ราะฉะนั้นเครื่องดื่มช่วยเราได้ ร้อนแล้วร้อนมากใช่ เอาฝั่งนี้น้ำหวานพอจะเข้าใจนะคุณผู้ชมหลายคนเวลาร้อนก็เลือกที่จะดื่ม อันนี้ น้ำ ไม่เข้าใจ แต่อันนั้นคืออะไรอะสายนัวมันคืออะไรครับ คือหนูอ่ะน้ำหวานไม่ค่อยเอาขึ้นเหมือน ไม่เอาอยู่ ขึ้น เอาไม่อยู่ ใช่ไม่ค่อยขึ้น แต่ว่าพวกความเค็มแบบปลาร้า เหรอ อะไรเงี้ยจะแบบบูสต์หนูแบบหนูจะแฮปปี้มากเลย โอ้ แล้วอันที่นั่นอ่ะเขามีปลาร้าแต่ว่าเขาไม่กล้าแบบว่าให้เรากินเพราะเขากลัวว่าแบบเวลาท้องเสียหรือว่าอากาศมันร้อนใช่ไหม ครั คะ บ เราจะถ่ายต่อไม่ได้หนูก็เลยแบบขอแบบให้แม่สวัสดิ์เหมือนกันว่าวิหนูอยากกินแบบตำมะม่วงใส่แบบผงชูรสน้ำปลาอะไรพวกพริกอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากได้มากตอน นี่ฟังไปกลืนน้ำลายตามแล้วนะ ใช่คือตอนแรกๆอะก็เดินไปขอ เออ สักพักหนึ่งพอแบบเขาเริ่มเห็น energy แล้วมาเองเลย
ถ้วยมาเองเลยว่า อ๋อ มีเตรียมรอแล้ว แสดงว่าเห็นว่าได้ผล ใช่ จัดมาเลยยำมะม่วง ใช่ แสดงว่าแฟนคลับหนูก็ต้องแบบเสิร์ฟเมนูนี้ให้หนูบ้าง วิไม่ค่อยค่ะ ถ้าสมมติว่าปกติถ้าแบบเวลาไปทำงานแล้วเขาจะมีแบบอย่างฟู้ดซับอะไรเงี้ย ครับ เขาจะเน้นเป็นอาหารสุขภาพ เพราะว่าเหมือนเห็นหนูออกกำลังกายเขาจะเน้นเป็นแบบนั้นมีคำนวณแบบโปรตีนคาร์บอะไรให้เรียบร้อย แต่ว่าอันเนี้ย energy แบบหมด ครับ หมดมากจริงๆ แอบถามฝั่งนี้เคยชิมเมนูยำมะม่วงของเขาบ้างไหม เคยค่ะ คือ โอเคไหม มันจะเป็นเมนูประจำของที่กองโฟเอลิเมนต์เลย อ๋อเหรอ ใช่ คือแบบว่าสาวๆนะผู้หญิงเวลาอยู่กับโซเดียมเวลาอยู่กับของนัวคือแม่คือเตรียมมะม่วงมาแล้ว พี่ยิงฟ้า ครับ พี่ยิงฟ้าคือขนมะม่วงมาเองเลย เอาเหรอ ใช่พี่ยิงฟ้าคือขนมะม่วงมาไว้ที่แม่สวัสดิ์เลย อ๋อกินแล้วมันตื่นใช่ไหม กินแล้ว ค มั รั น บ ตื่นแบบความเปรี้ยวๆเค็มๆนัวๆอะไรอย่างเงี้ย มาถึงถามรุ่นใหญ่บ้างพี่เต๋าสมชายเห็นบอกว่าทั้งคู่นี่คือเข้าฉากทีไรก็เกรงกลัว แล้วก็รู้สึกว่าแบบจะเข้าหายังไงดี แป๊บนึงนะพอพูดปุ๊บทำไมฝั่งนี้เหมือนบอกตัวเรามันคืออะไรอ่ะ ทำไมแบบอาการปฏิกิริยาตอบส เขาเป็น นอง คุณ แบบ พ่อเราไม่ใช่หรอในเรื่องอ่ะ แต่เราเป็นลูกที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ในซีน อ๋อ ต้องฟาดฟันพี่ ต้อง เต๋า ไป ตลอ ต้ ด องไปตวาดแวดใส่พี่เต๋านี่อย่างตอน EP แรกนี่ตบไหล่เลย เหรอ ตบไหล่พี่เต๋าเลย อ๋อคุณพ่อเหมือนเพื่อน คุณพ่อเหมือนเพื่อนแล้วตอนที่ซ้อมกันหนูอยู่อย่างนี้เลยอีอย่างนี้แค่นี้ แต่ว่าเขาบอกว่าแต่พี่เต๋าน่ารักมากบอกมาเลยเอามาเลยได้เลยเหมือน แต่หนูก็สู้พี่เต๋าตลอดนะในฉากอ่ะ ผ่านการบิวมาแล้วค่ะ ผ่านการบิวจากพุ่มกับแล้วก็ความใจดีของพี่เต๋ามาแล้วใช่ อันนี้ฝั่งนี้ไม่ใช่ลูกนะ แต่ว่า ครับ เขาฉากบ่อยด้วยกับพี่เต๋าเป็นยังไงบ้าง ตอนแรกเกรงค่ะอุ๊ยเสียงแหบเลย ตอนแรกเกรงมาก เพราะแบบหนูเป็นคนเกรงเรื่องการแสดงอยู่แล้วแล้ว ค่ะ ทีเนี้ยเราก็ลนไปหมดเลย พูดผิดพูดถูกไปหมด ทีนี้พี่เต๋าก็จะแบบไม่เป็นไรแบบว่าใจเย็นๆอะไรเงี้ยพอหลังจากเข้าจากนี้เรื่อยๆรู้สึกว่าเฮ้ยพี่เต๋าแบบเขามีพลังงานมี energy ที่เรารู้สึกว่าเขาเหมือนเป็นพ่อเราด้วย ค่ะ ค่ะเขาดูอบอุ่นมากแล้วเขาก็ใจดีมากทำให้เราไม่เกรงเลยเรา ครับ รู้สึกแบบแบบสนุกมากแล้วการแบบส่งให้เราอ่ะเขาเหมือนช่วยเราด้วยซ้ำมาช่วยเราเยอะมากให้เราผ่านซีนนั้นไปได้ แต่เวลาผ่อนคลายเนาะ ใช่ นะก็ต้องยอมรับว่าทั้งสองคนสำหรับโซ่รักอัคดีเนี่ยเป็นซีรีส์เรื่องแรก งานแสดงเรื่องแรกของทั้งคู่ถูกไหม ค่ะ เออ จริงจัง แบบจริงจังอ่ะเพราะก่อนในนี้ก็เดบิวต์เป็นศิลปินถูกไหมครับ รู้จักกันมา 9 ปี แล้วย้อนไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหน่อย กับ First EP แรกเป็นยังไงครับ วินาทีที่เราได้เจอกับแฟนคลับ ดูซีรีส์พร้อม ๆ กัน เห็นบอกมันมีโมเมนต์น้ำตาแตก ยังไง เล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นความรู้สึกของเราฮะน้องเนยครับ คือหรือว่ารู้สึกว่าเวลาที่จะพูดถึงแฟนคลับอ่ะมันยากมากเลย เพราะว่ายิ่งเป็นวันที่สำคัญหรือเป็นวันที่เขารอคอยอ่ะหนูรู้สึกว่ามันจะออกมาเสมอแล้วเวลาออกมาเราจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยบอกว่าอยากขอบคุณเขามากขอบคุณที่เขาแบบยังยืนอยู่ข้างๆเราตรงนี้ แบบมันหลายปีมาแล้วด้วยเนาะที่เขาแบบยังอยู่ข้างๆตรงนี้แล้วคอยจะสนับสนุนเราเสมอทุกครั้งที่เรามีโอกาส ครับ เขาจะแบบคอยมาอยู่ข้างๆตลอดเลยอะค่ะแล้วก็อยากขอบคุณแบบว่า ทุกคนที่อาจจะเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามารู้จักกันว่าแบบขอบคุณจริง ๆ ที่เปิดโอกาสให้เราได้รู้จักกันให้เราได้เรียนรู้กันค่ะ อ้าวฝั่งน้องน้ำหนึ่งล่ะครับ ค่ะ วันนั้นเป็นยังไง ก็น้ำตาแตกเหมือนกันนะคะก็รู้สึกดีใจมันเป็นความรู้สึกตื้นตันมากกว่ามั้งคะด้วยความที่พอเราผ่านการถ่ายทำซีรีส์มาแล้วมันแต่ละซีนแต่ละฉากที่เราถ่ายทำไปมันค่อนข้างใช้พลังเยอะเราก็เหนื่อยมากอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกการเหนื่อยของเราทุกครั้งที่เราไปออกกองเลยคือเราจะได้กำลังใจจากเขาแบบเต็มกระบุงในการที่แบบออกไปถ่ายทำหรือว่าตั้งแต่แรกที่เรารู้จักกันมาคือเขาจะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจเราเสมอแล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีผลงานที่ดีให้พวกเขาได้แบบว่าได้รับชมได้ติดตามอะไรเงี้ยให้สมกับที่เขาคอยสนับสนุนเราอย่างดีมาโดยตลอดแบบจนตอนนี้9จะ10 ปีแล้วค่ะมันเป็นระยะเวลาที่นานมากๆจนเราไม่รู้ว่าถ้าเราเป็นแฟนคลับเราจะตามใครได้นานขนาดนี้หรือเปล่ามันเลยเป็นความรู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจที่วันนี้ผลงานที่เขารอคอยด้วยแล้วก็เป็นผลงานที่เราก็รู้สึกภาคภูมิใจด้วยพวกเขาจะได้เห็นแล้ววันนี้อะไรอย่าง ค เงี้ย รับ เห็นบอกว่าแฟนคลับซาบซึ้งน้ำตาไหลน้ำตาร่วงกันเลย ใช่อะ นะเพราะว่า 9 ปีที่เขาก็แบบให้กำลังใจเรามา แล้วพอวันนี้เหมือนแบบเห็นความสำเร็จของเราทั้งคู่นะฮะเพราะฉะนั้นแฟนๆที่ดูรายการของเราอยู่ตอนนี้นะ เชิญชวนนะ ถ้าคุณจะแคปเป็นภาพจะลงเป็นคลิปนะฮะอย่าลืมติดแฮชแท็กนะครับเที่ยงบันเทิงทอล์ก X น้ำหนึ่งเนยให้เราด้วยนะช่วยดันเทรนให้กันหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นเบรกแรกเดี๋ยวจะให้ทั้งคู่ทิ้งท้ายฝากซีรีส์นะครับเป็นเวอร์ชั่นของพี่ไฟกับน้องกะเพราหน่อยเอาใครเริ่มก่อน น้องก็ เอาน้องกะเพราเริ่มก่อนเหรอเอาไง อาจจะ ได้เลยเอาพี่ไฟก่อนก็ได้ฮะ หนูก่อนก็ได้ค่ะว้ายเป็นไฟเหรอคะ ทุกคนดูซีรีส์เรื่องโซ่รักอัคคณีด้วยนะ ถ้าเกิดทุกคนไม่ดูอ่ะ
พี่ไฟจะเสียใจเป็นจำนวนมากเลยนะ ไม่กล้าดูไม่กล้าดู กลัวแม่ตี เอาน้องกะเพราครับ ของหนูเป็นน้องกะเพราเวอร์ชันอยู่กับคุณลุงอัคนีละกัน ได้ เป็นน่ารัก อยู่กับพี่เต๋า น่ารัก อืม ค่ะก็ทุกคนคะทุกคนคะฝากซีรีส์เรื่องโซ่รักอัคนีด้วยนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 ทางช่อง 7 HD ฝากดูด้วยนะคะ นี่ โอ้โห โอ้ยน่ารักมาก ๆ เลยนะ เอาแต่ว่ารายการยังไม่จบนะ เดี๋ยวช่วงหน้าต้องกลับมาคุยกันต่อนะครับ ย้อนรอยกันหน่อยไทม์ไลน์ในอดีตกับการเดบิวต์เป็นศิลปิน และรู้จักกันมา 9 ปีอะทะเลาะกันบ้างไหม เห็นว่ามาทะเลาะถึงขั้นเสียน้ำตาก็มีนะคู่นี้ เดี๋ยวกลับมาฟังกันครับ เที่ยวบันเทิงทอล์คครับ กลับมาติดตามเที่ยงบันเทิงทอล์กกันต่อนะครับ ยังอยู่กับน้องน้ำหนึ่งแล้วก็น้องเนยนะครับ ค่ะ เดี๋ยวต้องมาฟังคำตอบจากทั้งคู่ว่า จริงหรือไม่เคยทะเลาะกันจนถึงร้องไห้นะแฟนคลับรอฟังแล้วนะ แต่ก่อนที่จะ เกรง ก่อนที่จะให้ตอบคำถามนี้นะฮะ ขอพาทุกคนย้อนกลับไปณวันที่เราเดบิวต์นะ ค่ะ ตื่นดื้อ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 ตื่นดื้อ เอ๊ะท่าอะไรคะเนี่ย อะไรประมาณนี้ ท่าอะไรคะเนี่ย ใช่ไหมปั้นคุกกี้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยตอนนั้น ยังไงครับ ณ วันนั้นเป็นยังไงบ้างกับการเดบิวต์เป็น BNK48 ในวันนั้น รุ่นที่ 1 เนาะ ใช่ค่ะ ตั้งแต่ปี 2017 ใช่ไหมครับ ตอนนั้น 17 ค่ะ ใช่ตอนเดบิวต์2017 ทั้งคู่เข้าไปอยู่ใน BNK48 ได้ยังไงอ่ะ น้ำหนึ่งก่อน น้ำหนึ่งก็ออดิชั่นเข้าไปค่ะ อ่า ใช่ออดิชั่นเข้าไปเพราะเขาเปิดประกาศอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่เราอายุจะเลยอยู่แล้วอะก็เลยอุ๊ยหรือนี้น่าจะเป็นรถไฟขบวนสุดท้ายฟางเส้นสุดท้ายของฉันหรือเปล่า ก็เลยแบบตัดสินใจสมัครเข้าไปแล้วก็ได้ผ่านเข้ามาเป็น BNK48 แล้วน้องเนยล่ะครับ คือของหนูอะเหมือนรู้อยู่ข้างในคนเดียวค่ะว่าชอบเต้น และชอบเต้นเป็นแบบกรุ๊ปอะ อ่า เพราะว่าเราเหมือนดูแบบเกิร์ลกรุ๊ปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็อยากมา แล้วทีนั้นเราเห็นใบสมัครใน Facebook แล้วเราก็เลยแอบสมัครพ่อแม่ไม่รู้เลยแอบอยู่คนเดียว เพราะเขาให้ส่งแค่แบบรูปภาพ แล้วก็ส่งข้อมูลก่อนเนี่ยค่ะ นอกจากรู้อยู่คนเดียวแล้วแอบไปสมัครอยู่คนเดียวด้วย ใช่ แล้วคนอื่นมารู้ตอนไหนตอนที่ได้เลยเหรอครับ ตอนที่ได้ผ่านรอบแรกค่ะ เราต้องไปที่แบบเจอตัว แล้วทีนี้หนูต้องให้พ่อกับแม่พาไป อ๋อ ก็เลยกลับไปบอกว่าต้องพาหนูไปหน่อย คุณพ่อคุณแม่ก็เลยได้รู้วันนั้นว่าลูกสาวชอบเต้น ใช่ค่ะ อ๋อ เพราะปกติแบบไม่ค่อยทำงานแสดงแบบว่าแสดงออกไม่ค่อยเลยค่ะ เขาก็จะคิดว่าเป็นคนขี้อายเพราะเวลาไปเจอญาติอ่ะก็จะไม่ค่อยชอบแบบไปเล่นไปอะไรชอบติดพ่อติดแม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่แล้วปกติหนูบอกหนูเป็นคนพลังงานน้อยแต่หนูชอบเต้นอ่ะแสดงว่าตอนเต้นหนูจะจอยมากใช่ไหม ใช่ค่ะ คือทุกคนจะพูดว่าตอนเต้นกับตอนไม่เต้นต่างกัน เหมือนเป็นคนละคน ตอนเต้นคือ energy หนูจะแบบบูสต์มาเต็มพลัง สนุกกแบบมั่นใจมาก แต่พอเต้นเสร็จแล้วต้องพูดก็จะแบบ ตอนนั้นคือจะมีคำนำหน้าว่าเมมเบอร์เป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างเป็นไอดอลสาวที่แบบว่าสมัยนั้นยุคนั้นนี่คือใหม่มาก ๆ เลย ของหนูตอนนั้น คือสิ่งที่กังวลอย่างเดียวอะคือ ครับ วัฒนธรรมบางอย่างที่ในไทยเราอาจจะไม่คุ้นชินค่ะ ครับ อย่างเช่นแบบการเป็นเมมเบอร์แบบการเต้นกันร้องเนี่ยหนูแฮปปี้มากๆเลยแต่สิ่งที่หนูกังวลคือ เวลาที่ทุกคนเริ่มพอจะรู้จักเราแล้ว ทุกคนจะแบบขอถ่ายรูป ครับ แล้วเราก็จะต้องแบบปฏิเสธว่าเฮ้ยได้นะ ไม่ได้ คะแบบด้วยความมันเป็นกฎอะแต่เราก็จะมีความกังวลว่าเฮ้ยฉันเป็นใครเนี่ยฉันเป็นแบบเด็กตัวเล็ก ๆ แต่ว่าปฏิเสธทั้ง ครับ ที่แบบพี่ๆแบบให้ถ่ายรูปกันได้ เพราะเป็นกฎเหล็กของ BNK เขาคือห้ามถ่ายรูป ใช่แล้วก็เป็นเรื่องใหม่ของแฟนคลับในเมืองไทยนะตอนนั้นด้วย แล้ว ใช่ไหม น้ำหนึ่งอะคะคำว่าเมมเบอร์ ตอนนั้นเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนเรามีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งเข้ามานะตอนนั้นคือกำลังเรียนมหาลัยอยู่ค่ะ แล้ว ค่ะ กำลังอยู่ปี 2 แล้วมันเป็นคณะที่เรารู้สึกว่าเราเรียนหนัก แล้วพอมีความว่าเมมเบอร์เข้ามาเราเหมือนเราต้องเพิ่มการซ้อมเข้ามาก็คือปกติเราจะเรียนเฉยๆใช่ไหมคะแต่อัน ครั นี้ บ คือต้องมาซ้อมตกเย็นทุกวันต้องนั่งรถจากธรรมศาสตร์รังสิตเข้ามาซ้อมในเมืองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีอยู่หอเบนเคจะอยู่แถวศรีนครินทร์อีกนี้ ครับ จะออกสมุทรปราการอยู่แล้ว อ่า แต่เราต้องไปเรียนที่ธรรมศาสตร์รังสิตอย่างเงี้ย ไกล ค่ะ มาก ไกลมากแล้วคือมันยากมากเราด้วยความที่เราเรียนคณะวิทยาศาสตร์สายวิทยาศาสตร์มัน ครับ ก็จะไม่ค่อย flexible เท่าไหร่สำหรับการทำงานในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยณช่วงตอนนั้นคือเลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปออกรายการสัมภาษณ์อะจะมี 2 เรื่องที่ร้องไห้คือเรื่องแฟนคลับกับเรื่องเรียน ค่ะ คือพูดถึงไม่ได้เลยคือแบบเซนซิทีฟมากนะตอนนั้นเพราะว่ามันเหนื่อยมากจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย นะแต่ก็ผ่านมันมาได้นะ เป็นรุ่นแรกของ BNK48 นะฮะ แล้วตอนนั้นเห็นบอกมีฉายาด้วยนะ เขาตั้งเป็นแบบเอา น่ารัก น้องสัตว์เลี้ยงน่ารัก อย่างฝั่งนี้ก็คือเป็นพี่หมีเหรอครับ คุณหมี ใช่ ฝั่งนู้นเป็นคุณอบหรือว่าคุณกบ
ใช่มัน ชื่อ น่ารัก ชื่อนี้ ไห มัน คะ มาจากไหน ต อะ อนแรกหนูอะบอกแฟนคลับว่าทำไมล่ะทำไม ทำไมถึงเป็นกบ จากเนยถึงเป็นกบ ขาอะบอกว่ามันคือตัวการ์ตูนอบสีเขียวอะ อ๋อ ค่ะ ตาโตๆ ที่เป็น หน่อย ตา ไหม โตๆแล้วหนูแบบว่าตาโต เออหนูตาโตใช่ใช่ เขาก็เลยอยากเรียกแบบนี้ อ่า แล้วก็เลยโอเคพอเขาอธิบายโอเคเข้าใจได้ แล้วทางนี้ทำไมถึงเป็นคุณหมีครับ เพราะว่าเป็นแก้มขีดค่ะใช่แล้วคือใน BNK ทุกคนจะเป็นสัตว์หมดเลย ทุกคนเขาจะมีฉายาเป็นสัตว์ เราก็เลยได้เป็นคุณหมีว่าเป็นแก้มขีดมันจะมีลินอะไรอย่างงี้ใช่ นอกจากฉายาของแต่ละคนแล้ว ค่ะ มีแก๊งด้วยนะคุณผู้ชม ตั้งใจฟังชื่อแก๊งนะฮะ ชาราลาย ชาราก็คือเหมือนสูงอายุใช่ไหม ถูก ชาราลาย มันคือแก๊งอะไรครับ มันคือแก๊งผู้สูงอายุในวงนั่นแหละค่ะ ใช้คำว่าสูงอายุเลยเหรอ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเป็นแก๊งที่แบบพี่โตสุดในวง ถ้าแก๊งเด็กเขาจะเรียกว่ากุมารลาย โอ้ จริงๆใจเราอะอยู่นั่นแหละ ใจเรากุมารลายแหละ แต่ว่าอายุและหน้าเราในยชราลาย แล้วมีส ใช่ มาชิกหลายคนไหมตอนนั้น ตอนนั้นมี 5 คนนี่เลยค่ะ ใครบ้างครับ มีออนตาหวานพี่แก้วค่ะ อ่ามี มีอีก3 คนแล้วก็พวกเราอีกรวมกันเป็น 5 คนค่ะใช่เป็นแก๊งที่แบบอายุไล่เรียกกันแล้วเวลาเราคุยกันปรึกษากันเราจะเข้าใจกัน อ๋อ ใช่ด้วยความที่ BNK Range อายุคือห่างมาก น้องอายุเล็กสุดตอนนั้นคือ 13 เราพี่โตสุดคือ 22 มันเลยแบบค่อนข้างห่างมากๆใน ครับ วง ก็อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้เหมือนเป็นแบบรถด่วนขบวนสุดท้ายเหมือนกันใช่ไหมที่เราจะต้องกระโดดขึ้นให้ทันใช่ไหม พวกเราก็กระโดดขึ้นมาด้วยกั แล้ น วทุกคนรู้ไหมครับว่า เวลาออดิชั่นเนี่ยน้องน้ำหนึ่งเนี่ยเขามีการเลือกเพลงออดิชั่นที่แปลกมากๆ ณวันนั้นวันที่เราไปออดิชั่นเพลงอะไร ฮิปโปนั่นเองค่ะ ฮิปโปยังไง ฮิปโปโอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ย อ้ายมันเดินอุ้ยอายประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวนะนี่มันเพลงตอนรับน้องหรือเปล่า คือจริงๆอะหนูเตรียมทุกอย่างไปเยอะมากคือเตรียมเพลงอื่นเตรียมร้องเพลงเตรียมเต้นอย่างอื่นไปแต่ว่า อ๋อ ตอนที่เขาตัดมาในรายการอะเขาตัดมาแต่เพลงฮิปโป จริงเหรอ ใช่คือคณะกรรมการถามว่าหนูอยู่มหาลัยหนูทำอะไรบ้าง อ่า หนูก็เลยบอกอ๋อหนูเคยเป็นแกนสารของภาคสาขาวิชา สันทนาการ เป็นสันทนาการเขาบอกอันไหนลองสิเราก็เลยลอง อ่า แล้วก็เลยคิดว่านี่เขาน่าจะเลือกเพราะอันนี้แหละ เอาเหรอมีเต้นด้วยไหมวันนั้นมีเต้นด้วยไหม มีค่ะ เอาเหรอ อยากดูไหมอยากดู เดี๋ยวไปหาดูย้อนหลัง จะเป็นดิจิตอลฟุตฟิตฟอร์ไฟนะ วันนี้เป็นที่ไฟวันนี้ขอเท่ก่อน ใช่ก่อนค่ะ อ่า กึ่งก่อนค่ะ เห็นทั้งคู่ตัวติดกันขนาดนี้ แต่ ครั ก็ บ มีข่าวเรื่อยๆออกมาว่าทะเลาะกันจริงหรือไม่ เฮ้ เฮ้ ย ย เอาไงดีล่ะ เอาไงดีล่ะ เอาละ เอาล่ะ ถึงขั้นตบกันจริงไหม ถึขั้นตบกันตบกัน เลยค่ะ โอ้ยตายเถอะ ต้องจับกันไหมคะ ตบด้วยบีนี่ฮาร์ดโอ้โห นี่เขาตบได้มีฮาร์ดแต่ในซีรีส์นี่ตบกันด้วยอย่างอื่นนะ ต้องรอดูนะว่าตบแบบไหน ใช่ อ่ะก่อนสรุปกันทะเลาะกันจริงหรือไม่ มีไหมหรือเรียกว่าแบบผิดใจกันเล็กๆน้อยๆมีไหม คือคิดว่าขอเคลียร์ตรงนี้เลย เคลียร์เลยน้อง หนู เน อะ ย รู้สึกว่าเราอะไม่เคยมีเรื่องหรือประเด็นอะไรที่ทะเลาะกันเลยหรือว่า ครับ หรือผิดใจกัน อันนี้ในความรู้สึกหนูนะ อืม ไม่เคยมีประเด็นอะไรแบบนั้นเลยค่ะ หรือแม้กระทั่งแบบขึ้นเสียงใส่กัน หรือพูดจาไม่ดีใส่กัน ครับ หรือแบบกระแนะกระแหนกันไม่เคยมีเลย อืม แต่ว่ามันจะมีเป็นฟิลที่แบบอะไรหลายคนอาจจะเห็นแฟนคลับอาจจะเห็นตั้งแต่อยู่ในวงแล้ว มันจะมีความแบบวันนี้มันจะคุยกันไหม อ๋อลุ้นเหรอ วันนี้เป็นยังไงวันนี้แบบเวลาถ้าสมมติเราเล่นกันปุ๊บ อ่า เขาก็จะยามเพื่อนฮักกันนะเนาะ อ๋อ ฟิลเราจะมีเหมือนฟิลแบบงอนมันบางทีแบบมันก็เหมือนงอนบางทีเราก็คิดว่าเอ้ยเราฉันไม่ได้งอนนะ แต่ว่าก็เธอไม่ทักฉันนี่แล้วเงียบมันเหมือนแบบบางทีเราแบบชนกันหน่อยความแบบอินโทรเวิร์ดด้วย ครับ นะคะ อันนี้น้ำห แต่ นึ่ง นี่ กำลั ใน ง มุมหนูนะในมุมหนูนะในฝั่งในมุม อ่ะ ประมวลผลอยู่ประมวลผลอยู่ ของหนึ่งมีเรื่องขมวดเอาไม่ใช่ อยากฟัง จั่วหัวก็คือคล้ายๆกันคือส่วนใหญ่จะเป็นความหนูว่าเราสองคนจะเป็นคนที่คิดมาก อ่า แล้วก็จะมีความแบบว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสูงอะไรเงี้ยแล้วบางทีมันก็จะมีความไม่เข้าใจกันมันก็แล้วเราอ่ะจริงๆเราคุยดีฟทอกันบ่อยเป็นดีฟทอกันบ่อยเหมือนจะทะเลาะกันแต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันก็คือดีฟทอกันแบบคุยกันปกตินะใช่ถึงความไม่เข้าใจอะไรบางอย่างของพวกเราอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้มา10 ปี เดี๋ยวเข้าใจเดี๋ยวไม่เข้าใจเดี๋ยวดีฟทอใหม่เดี๋ยวเข้าใจเดี๋ยวไม่เข้าใจเดี๋ยวดีฟทอใหม่ซึ่งสุดท้ายมันก็คืออยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้อะไร ค เงี้ รั ย บ แต่ไม่เคยทะเลาะกันแบบซีเรียสจริงจังไม่มี ไม่ เอ ค่ะ อ นะเอาถือว่าวันนี้พาร์ทเนอร์เขาได้เปิดใจนะฮะเคลียร์ชัดในรายการเที่ยวบันเทิงทอล์กไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมาฉลองความปัง EP แรกสำหรับโซ่รักอัคนีกันหน่อยนะฮะวันนี้เรามีช่อดอกไม้นะครับมาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนี่นะครับจากทางช่อง 7 HD นะครับ ขอบคุณ นี่ ค่ะ ยินดีด้วยนะครับ ข
ขอบคุณ นี่ น้องเนย ความปัง ค่ะ นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับ EP 2 ทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดกับโซ่รักอัคดีนะฮะ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปผ่านทางหน้าจอช่อง 7 HD กด 35 มาทำให้มันปังกว่าเดิมนะ อุ๊ย ตอนแรกว่าปังแล้วตอนที่ 2 ต้องปังกว่าเดิมนะฮะ จะมีช่อดอกไม้ใหม่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าทะลุอ่ะ เอาเลย เดี๋ยวมาอีกนะ ไม่ทับฟังอีกไหม เดี๋ยวมาอีกนะรับปากแล้ว ฉ นะ ลองเรต เพราะฉะนั้น ติ้งฉลองเรตติ้ง5ไปเลย เอาฝากทั้งคู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวลากันไปพร้อมกันเลยนะฮะ ติดตามกันเสาร์นี้ 2 ทุ่มครึ่งกับโซ่รักอัคดีนะครับ แล้วก็เที่ยงบันเทิงทอล์กเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้เราทั้ง 4 คนลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ